สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกันในช่วงหัวค่ำวันนี้นะครับเรามาเช็คในส่วนของสภาพอากาศนะครับก็ล่าสุดนะครับโดยเฉพาะในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับในวันนี้ปรากฏว่าคิวทางด้านภาคอีสานแล้วก็ภาคตะวันออกวันนี้นะครับมีฝนฟ้าคะนองตกในหลายพื้นที่นะครับโดยเฉพาะทางด้านอีสานใต้ต่อเนื่องไปจนถึงอีสานตอนกลางนะครับถ้าดูจากกลุ่มเมฆในช่วงหัวค่ำนี้นะครับจะเห็นว่ามีกลุ่มเมฆฝนอยู่แถวขอนแก่นนะครับ แล้วก็มีอยู่แถวสระแก้วแถวระยองนะครับแล้วก็พระนครศรีอยุธยารวมทั้งนครราชสีมาสุรินทร์นะครับอุบลแล้วก็ยโสธรนะครับยโสธรอำนาจเจริญนะครับมีกลุ่มเมฆฝนปกคลุมอยู่ในช่วงนี้นะครับมุกดาหารบางส่วนนะครับอำนาจเจริญยโสธร101บางส่วนนะครับรวมทั้งในส่วนของศรีสะเกษบางส่วนสุรินทร์บุรีรัมย์นะครับโคราชบางส่วนนะครับ สระบุรีพระนครศรีอยุธยาแล้วก็นครนายกบางส่วนนะครับรวมทั้งในส่วนของสระแก้วปราจีนบุรีจันทบุรีระยองแล้วก็ชลบุรีบางจุดนะครับที่มีกลุ่มเมฆฝนแล้วก็อีกชุดหนึ่งอยู่แถวนี้นะครับแถวชุมพรสุราษฎร์ธานีนะครับนครศรีธรรมราชบางจุดรวมทั้งในส่วนของกระบี่นะครับพังงาระนองนะครับมีกลุ่มเมฆฝนปกคลุมในช่วงหัวค่ำนี้นะครับแล้วก็ถ้าเรามาเช็คในส่วนของเรดาร์ฝนนะครับในช่วงหัวค่ำนี้ก็จะเห็นนะครับนี่นะครับมีกลุ่มฝนชุดใหญ่อยู่ในโซนทางด้านอีสานตอนกลางนะครับแถวมหาสารคามนะครับพยัคฆภูมิพิสัยแล้วก็นาเชือกนะครับโซนนี้บุรีรัมย์สุรินทร์กระสังนะครับ พับพลาชัยแล้วก็บ้านกรวดบุรีรัมย์นะครับระหารทรายบางจุดนะครับแล้วก็ในโซนนี้พิมายโนนสูงนะครับบ้านปรางบัวใหญ่อำเภอพลอำเภอประทายนะครับพลขอนแก่นประทายโคราชหนองสองห้องขอนแก่นนะครับนาเชือกนาโพบรบือ มหาสารคามนะครับมีกลุ่มฝนปกคลุมนะครับจะเห็นว่าเป็นกลุ่มใหญ่นะครับในช่วงนี้ถ้าดูจากในส่วนของเรดาร์อำเภอสนมอำเภอศรีขอรภูมิสุรินทร์นะครับอำเภอปราศาสตร์อำเภอกระสังนะครับพับพลาชัยบ้านกรวดละหารทรายอำเภอเมืองบุรีรัมย์คูเมืองพิมายโคราชโนนสูงนะครับบ้านปรางมีกลุ่มฝนปกคลุมนะครับแล้วก็นี่นะครับแถวยโสธรอำนาจเจริญนะครับ ป่าติ้วคำเขื่อนแก้วบึงบูนนะครับมีกลุ่มฝนชุดใหญ่ที่กำลังปกคลุมอยู่ในช่วงหัวค่ำนี้นะครับถือว่าเป็นชุดใหญ่พอสมควรนะครับดูลักษณะกลุ่มฝนก็คือเคลื่อนตัวอย่างช้าๆมาทางด้านมาจากตะวันตกมาทางด้านตะวันออกนะครับทำให้วันนี้อีสานตอนกลางต่อเนื่องมาถึงในโซนอีสานตอนล่างค่อนข้างจะได้ฝนเป็นน้ำเป็นเนื้อนะครับ รวมทั้งภาคตะวันออกบางจุดนะครับสระแก้วนะครับตรงนี้คลองหาดวัฒนานครหนองว่าอำเภอเมืองสระแก้วนะครับตาพญาบางจุดนะครับมีกลุ่มฝนฟ้าคะนองอยู่ช่วงนี้นะครับแล้วก็แถวปราจีนบุรีกับนครนายกบางจุดนะครับมีฝนก่อตัวขึ้นแต่ชุดใหญ่ตรงนี้อยู่แถวนี้นะครับโซนรอยต่อของขอนแก่นมหาสารคามโคราชบุรีรัมย์สุรินทร์101ยโสธรอำนาจเจริญนะครับแล้วก็อุบลราชธานีนะครับบางจุดมีกลุ่มฝนฟ้าคะนองในช่วงนี้นะครับช่วงค่ำนี้ยังมีต่อเนื่องนะครับแล้วก็ในโซนแถวชุมพรบางจุดแล้วก็ประจวบคีรีขันธ์บางจุดนะครับมีกลุ่มฝนที่กำลังปกคลุมอยู่ในช่วงนี้นะครับถือว่าเป็นฝนชุดใหญ่นะครับในช่วงหัวค่ำนี้แล้วก็เคลื่อนตัวจากตะวันตกไปตะวันออกนะครับเพราะฉะนั้น ต่อเนื่องจากนี้นะครับจากโคราชมาบุรีรัมย์เข้าสุรินทร์เข้ามหาสารคามเข้า101นะครับก็น่าจะเข้าต่อยโสธรอำนาจเจริญแล้วก็ไปถึงมุกดาหารส่วนด้านล่างนี้จากสุรินทร์น่าจะเข้าศรีสะเกษนะครับหลายๆอำเภอของศรีสะเกษแล้วก็ต่อเนื่องไปยังอุบลราชธานีนะครับถือว่าเป็นกลุ่มฝนชุดใหญ่นะครับ ค่อนข้างจะตกแช่นานแล้วก็เป็นน้ำเป็นเนื้อนะครับในรอบนี้บำเหน็จนรงค์ชัยภูมิเช่นเดียวกันนะครับถ้าดูในส่วนของกลุ่มเรดาร์ฝนในช่วงหัวค่ำนี้นะครับก็ถือว่าชุดใหญ่พอสมควรนะครับเป็นชุดที่เคลื่อนตัวอยู่ในโซนทางด้าน
อีสานตอนกลางต่อเนื่องมาถึงล่างนะครับแล้วก็ถ้าไปเช็คในส่วนของเรดาร์กรมอุตุนิยมวิทยานะครับนี่นะครับแถวคำเขื่อนแก้วยโสธรอำเภอค้อวังนี่ทั้งอำเภอนะครับยโสธรอำเภอมหาชนะชัยนะครับทั้งอำเภอนะครับแล้วก็ตรงนี้สนมสุรินทร์นะครับอำเภอสนมอำเภอศรีขอรภูมิสุรินทร์อำเภอลำดวนสุรินทร์นะครับกระสังบุรีรัมย์ประโคนชัยนะครับอำเภอบ้านกรวดบุรีรัมย์อำเภอเฉลิมพระเกียรติบุรีรัมย์นะครับอำเภอละหารทรายอำเภอลำปายมาศอำเภอลำธเมนชัยโคราชนะครับชุมพวงอำเภอแก้งสนามนางโคราชนะครับแวงน้อยขอนแก่นบางจุดพลขอนแก่นหนองสองห้องบางจุดนะครับวาปีปทุมบางจุดแล้วก็พยัคฆภูมิพิสัยอำเภอเมืองนะครับมหาสารคามเมืองมุกดาหารนะครับก็เป็นกลุ่มฝนชุดใหญ่ในช่วงหัวค่ำนี้นะครับที่กำลังตกต่อเนื่องนะครับดูเรดาร์ของเรดาร์สกลนครนะครับจะเห็นนะครับนี่นะครับในโซนล่างนี้จะเป็นอำเภอเขื่อนในอุบลราชธานีนะครับอำเภอค้อวังยโสธรอำเภอราศีสไลยศรีสะเกษมหาชนะชัยยโสธรสนมสุรินทร์นะครับแล้วก็บางจุดของเรืองนกทายโสธรอำเภอเสียนางนิคมอำนาจเจริญนะครับอำเภอเมืองอำนาจเจริญอำเภอชานุมานอำนาจเจริญนะครับอำเภอเมืองมุกดาหารอำเภอโกสุมพิสัยมหาสารคามเมืองขอนแก่นนะครับที่กำลังตกต่อเนื่องอยู่ในช่วงนี้นะครับในส่วนของกลุ่มฝนนะครับดูกลุ่มฝนในภาคตะวันออกบ้างนะครับอำเภอบางน้ำเปรี้ยวฉะเชิงเทราอำเภอเมืองฉะเชิงเทรานะครับอำเภอพานทองชลบุรีอำเภอศรีราชาอำเภอเมืองชลบุรีนะครับอำเภอบ้านบึงชลบุรีวังจันทร์ระยองนะครับอำเภอแกลงระยองอำเภอบ้านค่ายอำเภอเมืองระยองนะครับอำเภอแก่งหางแมวจันทบุรีท่าใหม่จันทบุรีนะครับแล้วก็อำเภอนี้นะครับโซนนี้ประจันตคามปราจีนบุรีอำเภอเมืองนครนายกนะครับบางจุดอำเภอนาดีปราจีนบุรีบางจุดนะครับอำเภอปากช่องโคราชบางจุดนะครับนี่คือกลุ่มฝนในช่วงหัวค่ำนี้นะครับเป็นกลุ่มฝนบางจุดนะครับท่านผู้ชมไม่ได้ตกทั้งอำเภอตามที่กล่าวไปนะครับแต่ว่าเป็นบางพื้นที่ของอำเภอนั้นๆนะครับถ้าดูในโซนทางด้านภาคใต้นะครับดูภาคใต้ตอนบนในช่วงหัวค่ำนี้ก็นี่นะครับมีกลุ่มฝนอยู่ที่อำเภอเมืองระนองนะครับอำเภอละอุ่นระนองอำเภอกระบุรีระนองนะครับอำเภอสุขสำราญระนองอำเภอเปอร์ระนองนะครับอำเภอบ้านตาขุนสุราษฎร์ธานีนะครับรวมทั้งคุระบุรีพังงาบางจุดนะครับมีกลุ่มฝนฟ้าคะนองในช่วงหัวค่ำนี้นะครับไปดูทางด้านโซนอีสานตอนใต้นะครับก็มีกลุ่มฝนเล็กน้อยแถวเคียนซาสุราษฎร์ธานีแถวเวียงสะบางจุดนะครับ แถวภาคใต้ตอนล่างยังไม่เท่าไหร่นะครับในส่วนของฝนนะครับนี่คือในส่วนของกลุ่มฝนในช่วงอัปเดตในช่วงหัวค่ำนี้นะครับเดี๋ยวดูโมเดลนะครับดูโมเดลฝนนิดนึงนะครับในช่วงหัวค่ำนี้ก็นี่นะครับกระจายตัวทางด้านตะวันออกแล้วก็อีสานแล้วก็ภาคใต้บางจุดนะครับดูในช่วง 18 นาฬิกา 19 นาฬิกานะครับก็ยังอยู่จุดโซนนี้นะครับแถวโคราชมีโอกาสเกิดนะครับโคราชนางรองคุระบุรีบุรีรัมย์พยัคฆภูมิพิสัยบัวใหญ่ของโคราชนี่นะครับพยัคฆภูมิพิสัยมหาสารคามนะครับบุรีรัมย์โนนดินแดงนางรองนะครับตาพญาสระแก้วนะครับมีโอกาสเกิดในส่วนของฝนนะครับแล้วก็โซนนี้จะเป็นทุ่งใหญ่นครศรีธรรมราชกุระบุรีพังงากระบี่กระบี่เขาพนมอำเภอบ้านนาสารสุราษฎร์ธานีนะครับแล้วก็แถวเกาะ2ระนองนะครับมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองนะครับในช่วงค่ำคืนนี้แต่หัวค่ำนี้กำลังตกอยู่หลายพื้นที่นะครับหัวค่ำกำลังละเลงอยู่ในหลายพื้นที่น่าจะมีโอกาสที่จะตกต่อเนื่องได้ในหลายพื้นที่นะครับในช่วงหัวค่ำนี้ถ้าดูจากในส่วนของโมเดลกลุ่มฝนในช่วงนี้นะครับก็จะเห็นนะครับว่าฝนมีโอกาสที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับในช่วงบ่ายถึงค่ำนี้นะครับก็เป็นข้อมูลคืนนี้ในกลุ่มฝนนะครับแล้วก็ช่วงดึกก็อาจจะมีเข้ามาเติมนะครับเป็นข้อมูลอัปเดตวันนี้นะครับ
ขอบคุณข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ